ครับตรงนี้มันจะเป็น Hall Sensor นะครับซึ่งใช้แม่เหล็กมาสั่งงานเนาะทีนี้ Pulse ที่ออกมานะมันจะเป็น0โวลต์กับประมาณ5โวลต์นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าแม่เหล็กมันไปติดอยู่ตรงเซนเซอร์พอดีมันจะเอาพุทเป็น5โวลต์เดี๋ยวผมจะลองเป่าให้ดูนะครับเห็นไหมฮะสัญญาณมันจะออก5โวลต์ทีนี้ถ้าเกิดมันไปทับใส่เซนเซอร์แม่เหล็กพอดีเนี่ยมันจะเอาพุท5โวลต์เห็นไหมฮะถ้ามันไม่เจอแม่เหล็กมันจะเป็น0โวลต์นะครับดังนั้นตัว reader ของกล่องมันจะอ่านว่าอ่าน pulse มากกว่านะครับ